ขอลองทำให้คิดถึงเรื่อยไปแต่ตอนนี้เธออยู่ไหนตอนนี้เธออยู่ไหนไม่รู้เลยคุยกี่คนก็เหมือนเดิมจะมันเริ่มทนไม่ไหวทำไมต้องหายทำไมต้องหายไปเธอเป็นเหมือนฤดูหนาวที่ฉันไม่รู้สึกดีกับชั่วคราวสิ่งที่เหลือคือปวดร้าวแล้วใจฉันก็ว่างเปล่าไม่อยากให้เธอหายไปเหตุผลที่ฉันต้องหายไปทำให้เธอได้แต่เฝ้ารอคือฉันไม่สนเรื่องหัวใจไม่หวังให้ใครมาเป็นเจ้าของหรือว่าการมีคนรักทำไมถึงคิดว่ามันดีแต่ฉันไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้เท่าที่เธอฉันไม่ใช่คนนั้นที่เธอฝันตามหาไม่ช้าก็ฉันแค่ไม่ต้องการเธอเป็นเหมือนฤดูหนาวมันทำให้รู้สึกดีแค่ชั่วคราวสิ่งที่เหลือคือปวดร้าวใจฉันเอาไว้ไม่อยากให้เธอหายไปใช้แล้วจะให้ใครมีแต่ใจในเช้าจะบ้าตายทุ่มเทเท่าไรก็ไร้ค่าสะสมความเจ็บจนรู้ว่าคนที่เราควรจะให้ค่าไม่ใช่คนนั้นเราลองมาลองคิดดูในความในใจในสุดใจได้เข้าดูไม่ใจจะบอกฉันเราอยู่ได้อยู่ว่าที่จะสวยงามมันทำให้เราดูจะสี่คนอย่ามองกอดของเราไว้แล้วเลิกคิดถึงสักคิดยังไงก็ไม่ถึงเขาดูให้ได้ว่าสุดท้ายมันไม่แค่เราฉันไม่เป็นใครฉันจะเป็นใครไม่เป็นผู้ใดทุกวันทุกลายใจจอมไปทำแทนจะสงสารไหลเข้ามาแล้วหายไปจะได้เจอสักครั้งก่อนที่จะได้ไม่อยากให้เธอหายไปให้มาจะได้ซ้ำๆจะสวัสดีทุกคนครับพวกเราทีนี้เบอร์นะคนเดียวที่สำคัญ